นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะผมหรือ X Morning นั่นเองนะฮะ EP ที่ 6 แล้วนะฮะโอ้เกินครึ่งทางมาแล้วนะครับผมความรักของทั้งคู่มันจุดติดเรียบร้อยแล้ว EP ที่แล้วมันจุดน้ำมันก๊าซติดฐานไฟเก่ามันลุกแล้วเดี๋ยวรอดูดีกว่า EP นี้จะเป็นยังไงมันจะหวานกันขนาดไหนกับการออน EP 1 ของคลิปรายการเขาด้วยเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเราขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม EP ที่ 6 ไปเลยเหลือกันแค่2 คนกูกลัวมึงจะห้ามใจไม่ไหวมึงมากกว่าห้ามใจไม่ไหวอ่ะตั้งแต่เดินเข้าบ้านมาเนี่ยบอกว่าดูแต่กับกูมึงอ่ะไอพี่โปรดิวเซอร์กูมึงไม่ยอมให้ใครมาแย่งมึงแหละใครเป็นโปรดิวเซอร์ให้มึงไล่กูออกแล้วไม่ใช่หรอทีมึงไล่กูออกจากชีวิตมึงเก็บของพวกนั้นไว้เลยมึงอย่ามโนไปเองว่าเป็นลิฟที่มึงซื้อให้กูเลยถ้างั้นก็ต้องชิมแล้วมั้งชอบการที่เล่าย้อนไปย้อนมามากอ๋ออันนี้มันแบบไม่ได้ฉากปัจจุบันใช่ไหมมันเป็นฉากอดีตใช่ไหมตอนดูตัวอย่างเนี่ยปัจจุบันเฮ้ยเปิดแต่เรื่องเลยแบบมองกูเหรอแต่เริ่มเลยเหรอไอพี่ขอร้องเลยตื่นมาแอบมองหน้าแฟนหลังเซ็กเนี่ยทำเป็นหนังรักไม่ได้ทีตัวเองอ่ะทำไมไม่ทำเป็นหนังรักเลยนะเมื่อคืนน่ะทำอะไรช่วยจูบผมแล้วก็มองตาผมไปด้วยได้ไหมผมอยากเห็นตาคุณตอนจูบกันนะเจ้าอย่างนี้ใช่ปะเจ้าอย่างนี้ใช่ปะโรแมนติกมากเลยเจ้าแบบนี้ใช่ปะแหนเมื่อคืนใครก็ไม่รู้พูดปากมึงนี่โคตรนุ่มเลยอ่ะกูยังไม่เคยเจอปากใครนุ่มขนาดนี้มาก่อนจบปะก็มันนุ่มจริงไม่ได้โกหกสนิทตามึงก็สวยมากจริงอะไรเนี่ยจะบอกเลยว่าพีมันไม่ควรโทรบอกอาจารย์นะมั้ง
โหลครับจันจุ้ยวันนี้ผมกับพีเราจะไปสายนิดนึงนะครับพอดีว่าติดธุระสำคัญแค่นี้นะครับจานรีบ เฮ้ยโดนน่าอะไร ไม่เวลาเขาเรียกว่าพีเป็นแบบกับว่าสิงโตเรียกพีรวัตรอ่ะมาดูปัจจุบันดีกว่าก็ยังมองอยู่แบบนั้น6 ปีแล้วว่าแบบไหนตอนนี้ก็ยังมองแบบนั้นถ้าเป็นหนังรักโรแมนติกไปได้ ที่มึงอย่าบอกนะว่ามึงตื่นมานอนมองหน้ากู ทำไมกูแค่มองแล้วก็รู้สึกว่า แก่ไปเยอะนะเราอะ หาวันไปหาหมอบ้างนะ แต่กูรู้สึกว่า เราก็ยังโอเคอยู่นะ ถึงแม้มึงจะบอกว่าเราแก่ลงไปบ้างเนี่ย แต่เมื่อคืนก็ค่อนข้างจะเด็ดอยู่ ถ้างั้นเนี่ยโทรหาพี่ยงได้ละ โหลครับพี่ยง วันนี้ผมกับไอพีลาหยุดนะครับ หมายถึงให้โทรคุยเรื่องงาน ถามเขาหน่อยฟีดแบ็กรายการเทปแรกเป็นไง เซ็งเลยนึกถึงวันแรกเลย นี่มึงอย่าบอกแล้วมึงอินนะเฮ้ยต่อไปแล้ว มึงวินกูวิน ถือซะว่าฉลองรายการของเราแค่นั้นแหละ เนี่ยไม่ใช่ความรักนึกว่าเป็นเรื่องเซ็กอย่างเดียวสิมันแยกได้เหรอพวกเธออ่ะ แบบนั้นก็ใช่ แสดงว่าเรื่องนี้เป็นคริสสิงไม่ใช่สิ่งคริสดูท่าอะไรเนี่ยลืมไม่ลงเลยล่ะสิโธ่เขาจะมาอาบน้ำพร้อมกันเลยไหมฮะจริงๆด้วย มึงมาเข้ามาทำไมเนี่ย ก็เข้ามาอาบน้ำดิ กูต้องไปทำงานเหมือนกันนะเว้ย กูอาบอยู่มึงก็ควรรอก่อนปะ ก็มึงไม่ได้ล็อกประตูอ่ะ นี่ถ้ากูเป็นคนคิดมากเนี่ย กูจะคิดว่ามึงอ่อยกูแล้วนะ แต่พอดีว่ากูเป็นคนไม่ได้คิดอะไรเยอะอ่ะ ไม่ถือเนาะ หยิบผ้าเช็ดตัวมาเลย ถ้ามึงเป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะ อาบด้วยกันก็ได้นะเว้ย มองได้นะ วินวินเนี่ยแบบที่มึงบอกอาบด้วยกันปะล่ะ พอดีกูอาบเสร็จแล้ว หนาวแค่ลงหัวเองลูก ตัวจะเหม็นไหมลูก เมื่อคืนก็หนักอยู่นะ แล้วของไม่ได้น่าดูขนาดนี้เลย เวอร์ไปกลัวจะอดใจไม่ไหวไม่ได้ไปทำงานแล้วสิอะไร ก็รถกูเสีย ขอติดรถไปทำงานวันนึงทำไม ถ้าคนเรามันจะไม่คิดอะไรอะเรื่องแค่นี้ก็ไม่เป็นไรปะติดอะแฟนหน่อยดิ ถามจริงเหอะ อ
อ้อนแล้วนะ ได้ เดี๋ยวใส่ให้ แน่นๆเลย ใส่ไม่เป็นใช่ไหมเอ๊ะข้างล่างแน่นๆนะอย่างนี้ อยู่ ต้อน ๆก็ รับ มี คุณผู้ฟังนะคะ กลับเข้าสู่รายการ Talk to Top ค่ะ เราอยู่กับนักธุรกิจหนุ่ม รุ่นใหม่ไฟแรง ที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่มากมายกันเลยทีเดียวนะ โอ้ คะ คุณพอพุทธิพัฒน์อิสริยกุล ซึ่งอยู่กับเราตอนนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณพอ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่คุณพอให้สัมภาษณ์กับรายการเราไปเมื่อปีก่อนนะคะ ตอนนั้นกระแสตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ พี่พ ทั้ง อ บุค คู่ ลิก แข่ง ภาย คน นอกที่ดู สำคัญ น่าเชื่อ จ้ะ ถือรวมไปถึง มึงมีชมรมที่สนใจยังถ้าให้กูเดานะอย่างมึงเนี่ย สนใจชมรมวารสารชัวร์ถ้ารู้ใจกูขนาดนี้ ไม่ย้ายไม่อยู่กับกูไปเลยอะกูจะบอกให้ ถ้ามึงจะหาแฟนสักคนนะ หาคนที่รู้จักมึงดีเท่ากูน้อง มีชมรมไหมครับ ยังไม่มีเลยครับ เฮ้ยพอดีเลย พี่ได้ยินเสียงน้องเนี่ยก็เสียงดีมากเลยนะ มันจะจริงเหรอครับพี่ เอ้ย แบบนี้ดิวะครับ พี่อยู่ชมรมกระจายเสียง น้องสนใจมาลองดูวะ ก็ลองดูก็ได้ครับ เฮ้ย เสียงดีอ่ะไอ้นี่เจได้ อ๋อครับขอ ไป ล ดิ องหน่อยได้ไหมครับ มาครับ ไประวังฝนนะ โอ้ขอบคุณครับ เออ อุ้ย เฮ้ย เริ่มสับสนโพลแล้วอ่ะ คอนโทรลเลอร์ อ๋อโอเคครับ ได้ครับ หรือเราเป็นซ้ายแล้วเจอซ้ายกว่า หรือเราได้2 สถานะ เป็นลุกเขาก็ได้เป็นรับเขาก็ได้ ไม่หรอกนี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์เลยนะ มองเป็นเรื่องโพสิชัน โทษทีว่าที่มาช้าพอดีชมรมกระจายเสียงอ่ะเขาเรียกกูไปช่วยทำจิงเกิลใหม่เว้ย รายการของพี่พอลเลยนะเว้ย ได้เวลาเลย ที่ไปอัดมาเหรอ เดี๋ยวใส่หูฟังด้วย นี่ กลับเข้ามาในชั่วโมงที่2นะครับผมเรามาเปิดสายคุยกับผู้ที่มีปัญหาความรักวัยรุ่น ให้มาระบายความในใจกันหน่อยแล้วกันครับผม กูทำจิงเกิลอันนี้เสียงปลาเนี่ยหรอสายแรกวันนี้ครับคุณผู้ฟังเรามาพบกับคุณก้าวครับ สวัสดีครับคุณก้าววันนี้อยากจะระบายความในใจอะไรให้พวกเราฟังครับ สวัสดีครับพี่พอลเอาจริงๆวันนี้แค่อยากโทรมาบอกเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งครับว่าผมชอบเขา แต่ติดตรงที่ผมพูดตรงๆไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย ผมกลัวเสียเพื่อนนะครับพี่ โอ้เรื่องนี้ก้าวฟังพี่นะครับ ไม่มีเพื่อนสนิทคนไหนหรอกครับ ที่จะเลิกคบกับเรา เพราะว่าเราเป็นเกย์หรือถ้าเขาเปิดใจมากพอนะครับก้าวพี่ว่าการสารภาพครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้ก้าวสมหวังด้วยนะครับ ความรักเนี่ยมันบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะมีคำว่าเพศมาตัดสินนะครับก้าวเข้าใจไหมครับพี่ว่าก้าวตัดความกลัวออกไปเลยครับ ทางที่เลือกของก้าวไม่ว่าจะเป็นทางไหน ผลของมันจะออกมาได้ดีเสมอครับลองดูครับก้าว พอแม่งตอบดีป่ะโคตรเจ๋งเลยว่ะ ไอพี ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับมึงอะทำไงวะ ก็ทำอย่างที่พี่พอบอกนั่นแหละ ความรักอ่ะมันบริสุทธิ์เกินกว่าที่เราจะมาตัดสินเรื่องเพศแล้วเว้ยเฮ้ยสุดยอดจริง มีความหวังนะน่าเรามีความหวัง แล้วมึงอ่ะคิดไง ก็ คิดว่ากูชอบเพื่อน เหมือนมึงแหละ ใช่ปะล่ะ
ไอ้ตามว่างั้นเดี๋ยวกูลงไปก่อนแล้วกันนะ มึงก็ตามมาแล้วกัน ไอพีลืมบัตรอะ thank you เดี๋ยวมึงก็ลืมอีกอะทำไมไม่คล้องไว้เลย ฮะคล้องไว้ไม่งั้นเดี๋ยวก็ลืม หนูดีอยู่ไหนลูก ใช่ไหม หนูต้องเห็นฉากนี้ลูก บ่นแม่เลย ว้ายฮอปโมเมนต์ปะคะเนี้ยคือโอ้ยตายแล้วขอโทษนะคะ มาขัดจังหวะถ่านไฟเก่านะคะ ผ่านไปเก่าอะไรเรา โอ้พี่ต้านี่ นึกว่าเป็นหนูดีเปล่าพี่ลิต้าเห็นจ้ะ น้องตาม คือพี่ว่ามันแปลกๆอะ แปลกยังไงเหรอครับ ก็ปกตินะน้องพีอ่ะถ้าเกิดว่าใครเขาเล่นมุกด้วยนะเขาตามตลอดเลยนะ แต่ว่าพอพูดถึงน้องตามเมื่อไหร่อ่ะมันแบบตึงจัดเลย เฮ้ยหรือว่าถ่านไฟเก่ามันกำลังจะลุกโชนโชดช่วงชัชวาลเหรอน้องตามน้องพีน้องตาม ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมกับมันอะเหลือแค่เรื่องงานเท่านั้นแหละครับ จ้ะ หักอกสาววายอย่างพวกเรามาก เรื่องงาน แล้วยิ้มทำไม นี่เห็นไหมเราจิ้นในทุกโมเมนต์ จริงๆ ทุกคนเขาชอบเทปเดโมของพวกมึงมากนะ แต่ไม่มีสปอนเซอร์เข้า ผู้ใหญ่เขาก็เลยไม่แน่ใจนะสิ ว่าละ ก็แล้วถ้าไม่ได้ออนแอร์ลูกค้าจะเห็นได้ไงล่ะครับ ผมมั่นใจนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นนะต้องขายง่ายแน่ เราถ้าไม่มีคนซื้อก็แปลว่า รายการเราถูกดองเหรอเฮีย ก็ต้องเข้าใจนะว่าทำรายการหนึ่งอะมันใช้ทุนน้อยซะที่ไหนล่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไปหาสปอนเซอร์เอง พี่พี ก็เลยต้องไปหา เฮ้ย คุณพอล เดี๋ยวพี่ตาม ไปไหนอะ พี่รีบไปทำธุระฝากทางนี้ด้วยนะ จะชื่อไหนเขาก็บอกกันเนาะพอลพีพอลปัตตพีพีแต่ถ้าพีทีก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน หนูจะพิมพ์บอกแฟนคลับพี่พีว่าพี่พีเนี่ยกำลังจะมีรายการใหม่ แต่ว่าสปอนเซอร์หาว่าพี่พีตกกระป๋อง ไม่ยอมซื้อรายการทำให้รายการไม่ได้ไปต่อ แล้วพอแฟนคลับรู้ แฟนคลับก็จะรวมพลังปั่นกระแสช่วยพี่พีและพี่พีก็จะกลับมามีกระแส แล้วก็ติดแฮชแท็กกำใจของพีแล้วพอพี่พีกลับมามีกระแส กำใจ สปอนเซอร์ก็จะเข้า พอสปอนเซอร์เข้ารายการก็จะได้ไปต่อ พอรายการได้ไปต่อพี่พีก็จะแฮปปี้ดีไหมเฮีย เฮียดีใจนะที่แกพยายามช่วยนะแต่มันใช่เรื่องไหม ที่แกมาตั้งฐานปฏิบัติการปั่นเพื่อพีในห้องเฮียเนี่ย อย่าบ่นเฮีย เฮียก็ต้องมาช่วยปั่นด้วย และเฮียก็ต้องไปเกณฑ์ลูกน้องเฮียมาด้วย ดีไหม ดีเพราะว่าหนูบอกแฟนคลับไปแล้ว เฮ้ย มีธุระเดี๋ยวไปก่อนนะ เฮ้ย ดีเลยเฮีย หนูก็จะเอาโทรศัพท์เฮียมาช่วยปั่นด้วย เออ 2 ใบนะคะ ครับ
ฉันไม่ยอมปล่อยให้แกไปอยู่ในปากเหยื่อหรอกปากเสือหรอก มึงมาทำไมเนี่ย ได้ข่าวว่าที่อื่นขายไม่ผ่าน แล้วไงจะมาช่วยไง ก็เผื่อว่าเขาไม่ชอบหน้ามึง กูจะได้ช่วยขายแทนไง ขอบใจอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรมั้ง ยังพอมีเวลา มีเวลาอะไรเรามาขอเงินเขาจะเขารอไง เดี๋ยวทางเดียวแล้ว ไป ไอพีมันชั้น24เลยนะเว้ย ทำไมหนูคิดน้อยอย่างนี้ยลูกหนูขึ้นชั้น2แล้วหนูกดลง แล้วหนูลงไปก่อนแล้วหนูขึ้นไปใหม่โธ่หนูอะระหว่างไปหาเขาเลดกับไปหาเขาเหงื่อซบอะไรแบบนี้ คุณปัตตภีใช่ไหมคะพอดีหัวหน้าเขาให้มาแจ้งว่าติดธุระด่วนนะคะก็เลยต้องขอเลื่อนนัดพรีเซนต์ออกไปก่อนต้องขอโทษด้วยนะคะ ครับ ไม่เป็นไรครับ ไว้นัดใหม่ก็ได้ครับ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ลิต้าที่มาช่วยอ่ะ ต้องพึ่งแอคใหญ่อย่างพี่จริงๆอ่ะ แอกใหญ่ สบายจ้าพอดีพี่ก็ด้อมน้องพี่เหมือนกันนะช่วยๆกันนะ งั้นวันนี้ต้องเอาให้ติดเทรนด์เอกให้ได้ทำอะไรกันอะเรานี่พี่หงอะเห็นเรียกมา ไปหาสาวค่ะ ก็เลยนัดให้พี่มาแทนโอ้ยนี่ค่ะแฮชแท็กกำใจของพี่เริ่มทวิตได้ค่ะ ใช่ค่ะน้องดอกกี้คะพอดีบ้านด้อมนะคะอยากได้ยอดทวีตนะคะ 400K ค่ะ เดี๋ยวนะแฮชแท็กอะไรยอดทวิตอะไร ก็ช่วยพี่พีหาสปอนเซอร์ไง ถ้าไม่มีสปอนเซอร์รายการก็ไม่ได้ออน พวกเราก็จะตกงาน พี่พีก็จะเสียใจ น้องหืนนินก็จะน้อยอ่ะ โอ้ยไร้สาระ แค่โพสต์กระตุ้นอะมันไม่พอ มีวิธีที่ดีกว่านี้ ทีอะไรอ่ะ พี่พีเคยมอบกำลังใจให้พวกเรา วันนี้พี่พีต้องการกำลังใจ พวกเราจะนิ่งเฉยเหรอ ทุกคน เราต้องการกำลังใจของทุกคน เราต้องการพลังของทุกคน อยากให้ทุกคนกลับมา ใช่ค่ะ กลับมารวมตัวกัน กลับมาบ้าน กลับมาพาเจ้าชายพี่ของเรา กลับมาอีกครั้งนะคะ สู้ๆค่ะ เราทำได้เราทำได้เราทำได้ เจ๊ เราทำได้เราทำได้เราทำได้ช่วยด้วยนะคะแฮชแท็กกำลังใจของพี่นะคะฮะอะไรเนี่ยยอดคนดูทวีตแค่ 9,000แล้วนี่อะไรอ่ะคอมเมนต์ก็มีแต่สแปมขายของอ่ะเฮ้ยทำไงดีอ่ะทำให้ขนาดนี้แล้วทำใจแล้วกันปลุกไงคงไม่ขึ้นแล้วแหละรอบนี้ ไม่ หนูจะสู้ มาหาแคมเปญต่อไปกันค่ะพี่ลิต้า พี่ก็อยากช่วยนะคะ แต่ว่าพี่โดดงานมาทั้งวันแล้วค่ะวันเนี้ย โอ้พี่จะทิ้งหนูเหรอ คือพี่ไม่ได้ทิ้งนะคะ คือพี่ไม่ทิ้งค่ะ พี่ไม่ทิ้งเลยนะคะ ไม่ได้ทิ้งค่ะ คือแต่พี่ต้องใช้นะคะ คือ เจ๊ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ เชื่อมั่นค่ะ หนูทำได้ค่ะหนูทำได้สู้ๆนะคะ เจ๊ทำไงอ่ะพยายามเข้าแล้วกันนะ พี่ไปเคลียร์งานก่อน พี่กี้โอ๊ยพี่กี้ทำไมเหลือคนเดียววะทวิต ขอบคุณครับ โอ้ย
เจ็บเท้าเพราะขึ้นบันได ไอ้ยาสายของกูมึงต้องไปอีกหลายที่อ่ะไม่เป็นไรกูอยากช่วยมึงจริง อย่าตั้งแง่กูนักเลย ไปขอนะ เขาก็ดีนี่นาน่ารักด้วย ใส่เท้าก็เท่ากันอีก มันจะเหมาะสมอะไรกันขนาดนี้อะใส่ผูกเชือกให้อีก เกินกำใจของพีไปเยอะมาก ขอบคุณนะรองเท้าอ่ะ ใส่สบายขึ้นเยอะเลย ที่หลังจะรับนัดใครสกรีนให้ผมก่อนนะชี้ซัวไปให้สปอนในนักข่าวแบบนั้นนะเดี๋ยวก็โดนดราม่าไปด้วยพอดี ขอโทษด้วยค่ะหัวหน้า เดินผ่านมามองไม่เห็นเลย ได้ยินใช่ไหม ไม่เป็นไร ที่นี่ไม่สนใจ ไปที่อื่นก็ได้ใส่รองเท้าด้วยแล้ว รายการของเราเป็นการทำการตลาดแบบใหม่ให้กับชาวเกษตรกรและแก้ปัญหาให้ตรงจุด ทั้งปรับปรุงผลักดันแล้วก็ต่อยอด โดยการใช้ประสบการณ์ในการทำข่าวของเรา ซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุด คุณปัตภีกับคุณตามตะวันอีก 5 นาทีเชิญเข้าได้เลยนะคะ ครับ โอเคไหมขาดรองเท้าว่ะ ดูแลดีมากละเอียดเวอร์ทิ้งเขาไว้ทำไมก่อน อยากตั้งคำถามเลย ทิ้งทำไมก่อนที่จะรักขนาดนี้ ไม่รู้ว่ากูเคยบอกมึงกี่ทีแล้วนะว่ามึงเก่งมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมึงโดนพูดขนาดนั้น มึงคงจะโกรธมึงจะหัวร้อนหรือไม่ก็ถอดใจเอาละแต่วันนี้มึงยิ้มให้กูอะไอพีอย่าปล่อยให้อะไรทำมึงไขว้เขวได้นะเว้ย คนเรามันมีโอกาสที่สองเสมอดูอย่างกูดิ ยังมีคนให้โอกาสที่สองกูกลับมาเป็นโปรดิวเซอร์เลย แรงเป็นเปี่ยมละ ไม่ว่าวันนี้เขาจะซื้อหรือไม่ซื้ออะมึง เป็นคนข่าวตัวจริงสำหรับกูเสมอถ้าวันนี้กูขายรายการผ่านก็ปีนเข้านะ เอาดิ คุณปัตภีกับคุณตามตะวันเชิญนั่งได้เลยนะคะ ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ก็ทีอ่ะมีติ้งเลทไปหน่อยต้องรอนานเลยนะที พี่พอล นี่บางอันติดโคตรแน่นเลย sorry อะนะพอดีแบบว่าพี่ฮอตไปหน่อย พยายามแล้วจริง เขาติดให้เพราะติ๊กเกอร์มันเหลือหรือเปล่า เฮ้ย อุ้ยพี่พอใหญ่สุดเลยอ่ะ อันนี้แกะไม่ได้นะครับ มา ของพี่พอลเข้าใจไหมห้ามโยงออนเอิญห่วง เหรอ ก็แค่พอหรอวะ แล้วไง นี่อะไร พ่อ ดุเองเลยเฮ้ยกูว่ากูชอบพี่เขาว่ะ มึงเคยมีโมเมนต์นี้ด้วยเหรอ ตายแล้ว ไม่เจอนานเลยนะ นานมากครับแกก็ขอบคุณพี่พอลมากเลยนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยครับ ที่ทำให้เสียเวลาเลย เดี๋ยวไว้ผมกลับไปทำพรีเซนต์มาใหม่ แล้วเดี๋ยวจะมาพรีเซนต์ให้พี่พอลฟังอีกรอบหนึงนะครับ เอาจริงๆพี่ว่าทุกคนก็ชอบรายการบีนะ แต่นายพี่เขา เข้าใจครับ ไม่มีใครอยากจะสปอนให้กับ คนที่ภาพลักษณ์ไม่ดีอย่างผม เฮ้ยเอานะคนก็ลืมเฮ้ยอย่าน้อยดิไม่เอาเอเนจีหน่อยอย่าน้อยพึบพี่ว่าต้องยิ้มให้ตัวเองไว้ก่อน ไม่พอ เห็นปะ ใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ครับ แบบนี้แหละ พี่ที่พี่รู้จักเขาแบบนี้รู้ปะเดี๋ยวก่อนนะ เอาจริงๆพี่มีอีกบริษัทหนึ่งที่เปิดกับเพื่อนนะเว้ยพี่ว่ารายการพีเนี่ยเหมาะด้วย เดี๋ยวพี่ไปทำพิชเด็กมาใหม่ แล้วก็มาเสนอให้เพื่อนพี่ เดี๋ยวพี่ช่วยล็อบบี้อีกทีหนึ่ง จริงเหรอครับ พี่เคยโกหกพี่เหรอ ขอบคุณมากครับ เป็นไร ขอให้พี่พอมีแฟนแล้ว ขอให้พี่พอมีแฟนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอให้พี่พอมีแฟนแล้ว ถ้าเป็นศัตรูเอาลงย่านนะฮะงานนี้ตาตะวันเหนื่อยนะฮะ เฮ้ย ค่อยๆกินดิวะ กินน้ รีบไปหน่อยกูอยากทำให้มันเสร็จเร็วๆอ่ะ มึงดูดิ พี่พอเนี่ยหน้าเขาไม่แก่ลงเลยนะ ำเหรอ เมื่อเช้ายังทักฉันว่า กู แก่ คิด อ อยู่ ยู่ เลย แล้วว่าคนอย่างพี่พอเนี่ย ยังไงวันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จ ตอนนี้เปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วไหนมึงบอกมึงรีบไง จะคุยอะไรเยอะแยะ มึงช่วยดูหน่อยดิ เพจนี้มึงชอบสีไหนวะ แดงเข้ม ใช่ไหม กูคิดว่ายังไงพี่พอก็ต้องชอบสีเข้มมากกว่าสีอ่อน มึงช่วยเลือกหน่อยดิ ใส่ตัวไหนดีวะ เข้มหรืออ่อนดี ตัวไหนก็ใส่ไปเถอะตัวนี้ก็ได้ปะอ่ะ ตัวนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย แต่เสื้อหนังก็เจ๋งเหมือนกันนะ แต่มันก็ไม่เยอะไปใช่ไหมอ่ะ แค่ใส่เดินผ่านหน้าห้องเขาอ่ะ ทำเลยนะ เดินผ่านหน้าห้อง โอ้ยกูไม่รู้แล้วเว้ย ช่วยดูก่อนดี สีไหนมึงเลือกเลย เรื่องมึงเลย มึงหงุดหงิดอะไรเนี่ยนี่ถ้ากูเป็นคนคิดมากนะ กูคงคิดว่ามึงคงขึงกูแล้วเนี่ย มึงนี่ก็เพ้อเจ้อเหมือนกันนะ แน่ พี่พอชอบสีน้ำเงินเว้ย กูเคยเห็นเขาใช้เคสมือสีน้ำเงิน
เหรอ ขอบใจ จะตลกมากถ้าพี่พอบอกพี่พอไม่ได้ชอบปัตตภีแต่พี่พอชอบตามตะวันเข้าใจยังว่าแฟนคลับเหนื่อยแค่ไหนศิลปินทั้งหลายติดเทรนด์เฮ้ยทำไมยอดโคตรพุ่งเลยอ่ะ การให้อภัยคนไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่การให้โอกาสคนเป็นเรื่องยาก พี่พยายามที่จะขอโอกาสอีกครั้งด้วยใจที่สำนึก ถ้าคุณให้อภัยเขาแล้ว อย่าลืมให้โอกาสเขาด้วยเพราะโอกาสทำให้คนเดินหน้าต่อได้ เจ้าชายปัทภี กำใจของพี่ พี่เก่ากี้คือมีแบบเป็นอินฟูท่านหนึ่งไงคนตามเยอะเป็นนักข่าวดังเหมือนกันโอ้เหลือเยอะเลยว่ะ เปลี่ยนสำนักข่าวที่บริษัททันสมัยอยู่นะ มีที่นอนให้ด้วยมอร์นิ่งเกากี้ ไปเดทมาไงบ้าง ก็ดี ตรงปก น่ารักดีอ่ะ แต่ว่าเสียนิดเดียวอะวัยเดียวกัน นี่เห็นเลือกมากนักเลยอ่อมแก่ขนาดนี้ละ ว่าแต่พี่อ่อมแก แกก็อ่อมแกเหมือนกันนั่นแหละเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาบ้างฮะไอความสาวความสวยเนี่ยมันไม่คงทนหรอกนะ โอ้ย จะเอาเวลาที่ไหนล่ะ แค่ดูแลเด็กนี่ก็ไม่มีเวลาจะนอนแล้ว พี่พอแต่งตัวหล่อทุกวันเลย
คือพี่จะพูดว่าไงดีอะคือเพื่อนพี่เขาซื้อสปอนเซอร์รายการพี่แล้วนะพอยอดฟอลโล่ที่แบบซัพพอร์ตปี500,000ทะลุเมื่อคืนนี้โหสุดมาก จริงเหรอครับ เออ ขอบคุณนะครับพี่พอครับ ขอบคุณครับ พี่ทิปเย็นนี้ไปกินข้าวฉลองปะ ได้เลยครับ ถ้าวันนี้กูขายรายการผ่านก็เป็นข้าวนะ ไปกันเลยครับพอดีว่าเย็นนี้ผมติดงาน เฮ้ย จริง ๆ มันไม่ต้องก็ได้นะ พี่เกรงใจอะเหมือนพี่แย่งแฟนตามกินข้าวด้วยไงไม่รู้ คือ เขาไม่รู้ว่าเลิกกัน แบบ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แฟน อ่ะพี่เข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอว่าเราสองคนเป็นแฟนกันอะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่ว่าพี่ต้องเลือกร้านอาหารดีๆแล้วล่ะ เจอนะครับ ขอบคุณนะครับ สำเร็จสักทีอ่ะ มึงว่าพี่พอลเขาแปลกๆโอ้วะทำไมเขาต้องสงสัยว่าเราสองคนเป็นแฟนกันด้วย เขาเช็ค เพราะว่าเขาชอบมึง เหรอว้าแย่เลยเนาะทำไงดีอะถ้าเขาชอบกูอะ ก็ไม่ต้องทำไงอ่ะ ดีแล้วไม่ใช่เหรอ เรามาที่นี่ก็เพื่อทำให้เขาชอบมึง ได้ทั้งงาน สานฝันมึงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนอะรถอยู่ทางนู้น กูไม่อยากเป็นกลางอ่ะ เดี๋ยวเรียกแท็กซี่ขับเอง เป็นวายพับกระดาษโยนเล่น โลกร้อนนะหนูปืนกระดาษลูก โอ้ยวุ่นวายกูจัง ไม่ว่างนะ ไม่ กูขี้เกียจ เฮ้ยขี้เกียจดีไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมั้งช่วยกูอัดคลิปหน่อยออดิชั่นเหมือนกูเป็นดีเจคู่กับพี่พอลอ่ะแล้วมึงก็ซ้อมแบบโทรเข้ามาปรึกษากูด้วยอย่างเงี้ยมันนะครั ไม่ช่วยฟรีนะเว้ย ข้าว1 อาทิตย์ 2ไปเลย เอายัง คิดว่าได้นะ แล้วให้กูโทรหามึง คุยเรื่องอะไร เรื่องอะไรก็ได้ เรื่องสดไปเลยอ่ะได้เรคคอร์ดนะ 5 4 3 2 กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่ 3 ไปแล้วครับคุณผู้ฟังครับ เดี๋ยวเรามารับสายจากคุณผู้ฟังทางบ้านดีกว่า สวัสดีครับ ดีครับเสียงดีๆหน่อย ดีครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าผมคุยอยู่กับใครครับ ตะวันครับ อ๋อคุณตะวันนะครับ วันนี้คุณตะวันอยากจะมาปรึกษาเรื่องอะไรครับ เรื่องความรักครับ โอ้โหความรัก เป็นปัญหาวัยรุ่นเลยนะครับ เนี่ยแต่อาการเป็นยังไงไหนลองบอกหมอสิครับ ผมแอบชอบเพื่อนสนิทคนหนึ่งอะครับ อันนี้มันตะวันกับนิววี่หรือเปล่า ตอนแรกก็ ไม่ใช่ ไม่ค่อยถูกกัน อืม เตนิวหรือเปล่าไม่ใช่ มันเหมือนเป็นตัววุ่นวายของผมอะครับ สร้างแต่ปัญหาให้ผมคอยตามแก้อยู่ตลอดเวลาเลย แต่พอรู้จักกันไปนานๆแล้วเนี่ย พอเห็นมันโตขึ้น ผมกลับมีความสุข รู้ตัวอีกทีก็
ชอบมันไปแล้ว แต่สำหรับมันเนี่ย ผมว่าผมก็คงเป็นแค่เพื่อนที่คอยซัพพอร์ตมันเท่านั้นนะพี่ว่า ผมควรบอกความรู้สึกในใจออกไป หรือว่าเก็บมันไว้ในใจแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของมันเหมือนเดิมดีครับ โอ้โห ผมเข้าใจเลยนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณตามตะวันได้เจอเนี่ยคุณผู้ฟังหลายๆคนก็คงต้องเคยเจอเหตุการณ์นี้กันมาบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าถามผมนะ ผมรู้สึกว่า บอกไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า เขาอาจจะกำลังรอฟังอยู่เหมือนกันก็ได้นะครับ ว้ายน้องตาม พี่จะฟ้องกับ NGO นะคะ แบบเนี้ย ฟ้องเลยพี่ เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะมูดไม่ค่อยดีเลย ไม่ได้เป็นไรพี่ พี่ต้ามีอะไรป่ะครับ อ๋อ พี่จะมาตามหาพี่นะจ๊ะ พี่อยากถามว่ารายการอ่ะ สรุปว่าขายได้หรือเปล่า ขายได้พี่ มันไปฉลองแล้วนี่ไง อ้าวแล้วน้องตามไม่ตามไปเหรอคะ ผมก็ฉลองอยู่คนเดียวนี่ไงครับ มันคงอยากฉลองกับลูกค้า2 คนนะพี่ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องชมรมกันนี่ สนิทกันนี่ น้องตาม พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าเรา2 คนน่ะ เลิกกันเพราะอะไร หรือว่าห่างหายกันเพราะอะไร แต่เท่าที่พี่เห็นน่ะ เรา2 คนน่ะตัดกันไม่ขาดหรอก ทำไมพี่คิดแบบนั้นนะ ใส่ตาละแหลม น้องตามคิดดูนะ คนที่มันไม่เหลือเยื่อใยกันแล้วอะเวลาคนหนึ่งจะทำเหี้ย หรือว่าอีกคนหนึ่งจะทำดี มันก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วปะมันก็เฉยๆอะแต่ว่าเท่าที่พี่เห็นน่ะ แก2 คนน่ะอะไรเล็กๆน้อยๆแกยังสนใจกันอยู่เลย แกยังอยากจะตามไปด่า แกยังอยากจะตามไปยิ้มให้กันอยู่เลยอะ ก็แค่แฟนเก่า ใช่ ก็แค่แฟนเก่า แต่พี่อยากให้น้องตามอ่ะ คิดดีๆนะ ว่าลึกๆแล้วอ่ะ คิดยังไงกับแฟนเก่าคนนี้ จี๊ดเลยล่ะ จี๊ดเลยล่ะคำถามนี้ อ่ะ อะไรวะ เปล่า ไม่มีอะไรเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะ เดโมปัญหาวัยรุ่นวุ่นวายรัก เออ บอกไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า เขาอาจจะกำลังรอฟังอยู่เหมือนกันก็ได้นะครับ พีเอพีกูมีอะไรจะบอก เพราะเหตุนี้นี่เองเนาะที่ไปร้องไห้ที่บ้านก็คือ อ๋อแล้วอีกคนนึงใช่ไหมนั่นผู้หญิงใช่ไหมที่ไปร้องไห้ที่บ้านนั่นผู้หญิงใช่ไหม ใครอะเปล่า ไม่มีอะไร น้องตาม เ
เก่งมากเลย แม่บ้านนี้มัมหมี่ทำหน้าที่ที่ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าพี่พอมีแฟนแล้ว จะเปิดตัวน้องฟลุ๊กหรือเปล่า มึงกลับมาทำไมวะ เฮ้ย ก็กูอยากให้รายการที่กูทำได้ขึ้นบีบอร์ดอีกนั้นและกูก็อยากให้เป็นมึงเท่านั้นด้วย ที่เป็นคนทำให้รายการเนี่ยขึ้นไปบนนั้น คนเรามันมีโอกาสที่สองเสมอกูอย่างกูดิยังมีคนให้โอกาสที่สองกูกลับมาเป็นโปรดิวเซอร์เลย เอาโยงฝากมาให้ รักษาไว้ให้ดีอะแล้วรอบนี้อย่าทิ้งกูไปอีกนะ คุณโปรดิวเซอร์ ครับผมตาม รู้เลยว่าเหนื่อย เหงื่อแตกเชียวถ่ายวิ่งเนี่ย อย่าปล่อยมือพีนะลูก คนที่ช่วยมันได้ ตอนนี้มีแค่มึงคนเดียวเท่านั้น ถ้ามึงยังรักมันอยู่ มึงก็กลับมาเถอะ ถึงมันจะเป็นแฟนเก่า แต่มันก็เป็นแฟนเก่าที่ผมอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยมากที่สุด คำตอบอย่างนั้นแล้ว วันนี้เพิ่งไปรับเป็นตัวประกอบวิ่งแบบนี้มา จากในซีรีส์เรื่องหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามชมนะหน้าเมือกอย่างนี้เลย วิ่งไม่มีทางดูดีไม่มีทางดูดีเลย ถ้าคนไม่หล่อพูดเลยนะเมื่อคนรับบทตัวประกอบวิ่ง ดูขนาดน้องสิงห์หล่อๆยังดูสมเลยอะ ฮัลโหลครับ พี่บอลครับ ผมถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วครับ โอเคครับ พี่ เอ้า มึงมาทำไมอ่ะ กูไม่มีอะไรอะ งั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ กูเข้าไปข้างในก่อน อยากเข้าไปเลยมึง ยิ้มนะเนี่ยเรายิ้มนะเนี่ยพี่ กูรู้ว่ามึงชอบเขามานานอะแล้วกูก็รู้ว่ามึงยังชอบเขาอยู่ กูรู้ว่าเขาดีกว่ากูทุกอย่าง เขาเก่งกว่ากู เขาหล่อกว่ากู เขาแม่งสูงกว่ากู มึงก็รู้ ใช่ แล้วถ้ามึงรู้แล้วมึงมาทำไม เพราะว่ากูรู้ว่าต่อให้เขาชนะกูทุกอย่าง แต่เขาไม่มีทางรู้จักมึงดีไปกว่ากู กูรู้มึงนอนกรนรู้มึงชอบสีแดง รู้มึงกินช็อกโกแลตแล้วมึงจะอารมณ์ดี กูรู้มึงใส่รองเท้าเบอร์ 2.5 รู้มึงเปิดมือถือหมดพระจันทร์ตลอดเวลาเพราะมึงรำคาญคนโทรเข้า กูรู้ ว่ามึงยังชอบกูอยู่ ว่ามึงยังไม่ลืมกู ครั้งนี้กูจะไม่ยอมแพ้ กูจะสู้เพื่อให้ได้มึงกลับมา แต่กูว่ามีอย่างหนึ่งที่มึงยังไม่รู้ กูบอกพี่พอไปแล้ว ว่ากูชอบพี่เขา แต่กูก็ยังบอกกับเขาไปอีกว่า กูกับเขาเราเป็นแค่พี่น้องกัน ทำไมอ่ะ เพราะกูยังลืมแฟนเก่าไม่ได้นะ บ้านหนักเขาไม่เห็นได้ทำให้เขาหรอ
อ๋อเปิดแล้วเสร็จหมดแล้วใช่ไหมโอ้ยตายดีจังเลยอ่ะน้ำตาไหลเลยโอ้แล้วแต่งตามมาด้วยวันนี้โอ้ยแต่งหน้าแต่งตามมาด้วยแล้วมันเข้าตามันเจ็บมันร้องไห้กูช่วยมึงได้แต่จะได้พักกูช่วยมึง ถ้ามึงบอกว่ามึงรู้จักกูดี มึงก็น่าจะรู้ว่าตั้งแต่ที่มึงกลับมา ชีวิตของกูไม่เหมือนเดิมอีกเลย มองไม่ได้แต่ตาเยิ้มลูก และถ้ามึงจะบอกว่ามึงรู้จักกูดีที่สุด กูว่ายังไม่ใช่หรอก กูก็เคยคิดแบบนั้น กูเคยคิดว่ากูรู้จักมึงดีที่สุด แต่มันก็ยังไม่ใช่หรอก เพราะงั้นกูเลยอยากให้เราสองคน เรียนรู้ที่จะรู้จักกันไปเรื่อยๆกลับมาคบกันเป็นแฟนเหมือนเดิมไหม ช็อกกว่าสิ่งที่ตามจะมาพูดอีก กูรอคำนี้มาตลอดเลย รู้ไหม พวกเรานี่แม่งตลกดีนะ มันรุดออกมาจากหนังโรแมนติกคอมเมดี้อะ ก็ใช่ เรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าที่เกลียดกันอะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องกลับมาเจอกันเอาหรอก เพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่า ไม่มีใครดีกว่าแฟนเราคนนี้ แต่กูว่าไม่เหมือนเพราะถ้าเหมือนหนังโรแมนติกคอมเมดี้จริงเนี่ยป่านนี้เราต้อง ก็จริง จะรออะไร ต้องจูบกันแล้วก็มีอะไรกันเรียบร้อยแล้วแหละบนเตียงโอ้อุ๊ยเพลงใหม่ด้วยโอ้ยตีจังเลยอ่ะโอ้ยดีอ่ะโหมันแบบไอ้ วันนี้มึงทำอะไร พาโซเซไปเที่ยวทะเลกันไหมล่ะ มีใครแอบเอาแมวเข้ามาในออฟฟิศใช่ไหม ไปไหนดูนี่นะโซเซ พี่ยงเขาเล่าให้พี่ฟังว่าตามมารักผีมากเลยนะ ตอนนี้มึงหายไปอ่ะ กูมีคำถามที่อยากถามมึงมาตลอดเลย กูรู้แล้วนะว่าทำไมวันนั้นมึงถึงทิ้งกูไป กูเกลียดบ้าง ฉากตอนท้ายดีอีกแล้วนะฮะ โดนสั่งห้ามมาว่าให้คนเขาไปดูเองนะฮะ ให้ไปดูเองไม่ให้เปิดรีแอคชั่น EP ก่อนไปเปิดรีแอคชั่นเนาะไปดูเองนะฉากตอนท้ายนะครับผม มันดีมันแบบว่าอยู่ในห้องครัวป้อนหนมอะไรกินกันนู่น ไปดูนะครับผมตัวอย่าง EP หน้าที่ไปตะโกนว่ากูเกลียดมึงคิดว่าคงเป็นอดีตนะเพราะเรื่องนี้ชอบเล่าอดีตสลับปัจจุบันทำให้คนดูงงว่าตกลงเป็นปัจจุบันหรืออดีตกันแน่เพราะหน้านั้นเหมือนกันด้วยนะดูไม่ออกว่าตอนไหนเป็นอดีตตอนไหนเป็นปัจจุบันมีความคล้ายๆกันอยู่นะน่าจะเป็นอดีตตอนที่ถูกบอกเลิกไปที่บอกว่าเราเลิกกันเถอะเนี่ยเขาเป็นตอนนี้เขาพิมพ์มาก่อนบินไปนะครับผมแล้ว EP หน้าคงเป็นตัวเฉลยความจริงว่าทำไมตามตะวันถึงต้องจากไปทำไมตามตะวันถึงต้องออกไปคิดว่าคงเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุจำเป็นที่มันฉุกละหุกมากๆจนตัวเองรู้สึกว่าการไปโดยไม่บอกเนี่ยมันอาจจะแบบรู้สึกว่าและจังหวะนั้นจะเป็นจังหวะที่ตัวของพีเองเป็นจุดที่ใกล้ๆประสบความสำเร็จด้วยเขาไม่อยากให้มีอะไรมาฉุดรั้งตัวพีไว้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาอาจต้องไปก็ได้นะคิดว่าอาจจะเป็นประมาณแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นการตัดสินใจที่ถามว่าเขาตัดสินใจพลาดไหมแล้วว่ามันก็พลาดนั่นแหละ
แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะวันนั้นเขาอาจจะคิดในแบบนั้นด้วยวุฒิภาวะแบบตอนนั้นแล้วก็ตัดสินใจลงไปแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องผิดพลาดจนเขารู้สึกผิดแล้วก็อยากจะมาขออภัยแล้วก็อยากจะมาขอคืนดีเพื่ออยากจะแล้วกลับมาทำดีทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งจนวันนี้สุดท้ายก็คือตัวของปัตตภีก็ยอมรับแล้วก็ยอมรับในตัวตามตะวันแล้วก็เปิดใจให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เขากลับเข้ามายืนอยู่ในหัวใจอีกครั้งหนึ่งจากคนที่มันรู้สึกว่าไม่ได้เปิดใจและปิดใจมันตั้งคำถามแหละว่าทำไมคนนี้ถึงจากเขาไปแต่มันยังไม่ได้คำตอบเลยนะแต่ความรู้สึกคือแต่สิ่งที่เขาทำให้กับเรามันช่างบริสุทธิ์เหลือเกินมันแทบจะเป็นมันเหมือนคนเดิมที่มาอยู่กับเราแล้วรู้จักเราทุกอย่างแล้วความรักที่เคยมีกับเราทั้งหมดก่อนหน้านั้นมันก็ยังมีอยู่ในวันนี้ถ้าสมมตินึกถึงตัวเราเองเนาะเราไม่รู้หรอกว่าคนเนี้ยจากเราไปเพราะอะไรเราเกลียดเขามากเลยมันทำให้เราโมโหเขามากเขาแบบทิ้งเราไปโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยทุกวันนี้ยังไม่ได้คำตอบเลยแต่อยู่ดีวันนึงเขากลับมาแล้วเขาทำดีกับเราในรูปแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเขาจำได้ทุกอย่างเขาทำดีทุกอย่างและทำดีกว่าเดิมด้วยมันเหมือนกับใจเราคงต้องอ่อนบ้างเนาะไอ้ที่เราสึกว่าคำถามที่มันคาใจเราอยู่ว่าเพราะอะไรเนี่ยมันเหมือนกับแบบบางทีมันก็เลือนลางไปเพราะว่าสิ่งที่เขาทำให้กับเรามันช่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแล้วก่อนหน้านั้นมันไม่เคยทะเลาะกันเลยมันไม่มีเรื่องเสียหายเลยมันมีแค่เขาจากเราไปทำไมถ้าเป็น in condition แบบเนี้ยก็ไม่แปลกใจหรอกว่าปัตตภีทำไมถึงยอมรับในตัวของตามตะวันได้เร็วขนาดนี้นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเปิดใจให้กับเขาได้ขนาดนี้รวมถึงเรื่องพยายามจะ flashback เหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาว่าไม่ใช่แค่ตามตะวันคิดนะว่าเขารักคนตรงหน้าขนาดไหนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของปัตตภีก็คิดเหมือนกันว่าที่ผ่านมาตามตะวันดีกับเขาขนาดไหนมันมองเห็นกันทั้งคู่แหละครับแต่แค่เขาพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองมันยังมีฉากที่เขาคุยกับพี่พออยู่เนาะเป็นฉากกินข้าวแสดงว่าเขาอาจจะกินข้าวกันมาแล้วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เพราะเป็นพี่พอสูตรขาวเป็นพี่พอสูตรเดียวกับที่ออกมาบอกว่าพี่จะเป็นสปอนเซอร์ให้ซึ่ง มันอาจจะมีการคุยกันมาก่อนแล้วว่าพี่พอรู้สึกยังไงหรือพี่พอเห็นอะไรพี่พรบอกอะไรอะไรเงี้ยทำให้ตัวของปัตตภีคิดได้ก็ได้ว่าเขาต้องบอกปฏิเสธพี่พอไปว่าผมยังรักแฟนเก่าอยู่จังหวะที่เขาคุยกับพี่พอมันอาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันคิดถึงตามตะวันขึ้นมาทำไมฉันยังคิดถึงเขาอยู่เลยก็ได้ในจังหวะแบบนั้นทั้งที่ฉันอยู่ตรงหน้าคนที่ฉันรู้สึกชอบมาตลอดนะฉันมีโอกาสมากเลยที่จะเป็นแฟนกับเขาก็ได้หรือไปคุยกับเขาต่อก็ได้เพราะว่าฉันโสดแล้วแต่มันไม่ได้อยากโสดอีกต่อไปแล้วมันอาจจะมีโมเมนต์ตรงนั้นอะไรที่กินข้าวกับพี่พอหรือคุยกับพี่พอแล้วทำรู้สึกว่าฉันต้องกลับไปหาตามตะวันมันเลยเป็นฉากนี้ขึ้นมาตอนท้ายนะว่าเราก็ปฏิเสธพี่พอเหมือนกันแล้วก็เราก็ยังเพราะเรายังรักแฟนเก่าอยู่แล้วก็อยากจะให้คุณกลับมาเป็นแฟนกับเราเป็นไหมสุดท้ายก็เลยได้จูบกันแล้วก็เป็นก็เหมือนหนังรอมคอมนะครับผมจะบ้าตายโหเมื่อกี้แล้วฉากเมื่อกี้คือแบบเธอน้ำตาจะไหลแล้วคือน้ำตาไหลไม่ได้วันนี้แต่งหน้าแต่งตามาทาสีตามาพอไปออกฉากมาไปเล่นเป็นตัวประกอบมานะฮะ เป็นต้นดาวนะว่าตัวประกอบบทอะไรหน้าแบบนี้นักวิชาการอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อกี้ร้องไห้น้ำตาไหลมันจะแสบตานะเพราะอีกเครื่องสำอางมันไหลลงโอเคซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้เห็นว่าความรักของทั้งคู่มันสวยกันขนาดไหนแม้แต่คนอื่นอย่างพี่ลิต้านี่ก็มองเห็นเหมือนกันว่าเธอดูแลเขาดีขนาดนี้มันไม่เรียกว่าความรักได้ยังไงถูกไหมแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวของปัตตภียอมรับตัวตะวันมากขึ้นน่าจะมาจากการที่เนี่ยนาทีสุดท้ายนั่นแหละวันที่เขาลำบากที่สุดเลยนะตามตะวันก็อยู่ข้างๆเขาวันที่เขายังไม่มีใครไม่มีสปอนเซอร์ก็ยังอยู่ข้างๆเขาวันที่เขาดีที่สุดก็อยู่ด้วยกันวันที่แย่ที่สุดก็อยู่ด้วยกันและขนาดเขาเป็นหลับไปนอนเขายังเป็นห่วงเลยว่าให้เราพักเถอะห่มผ้าห่มให้เราแล้วมาทำงานให้เราจนเสร็จอีกคือมันไม่มีความรักแบบนี้กับใครอีกแล้วในชีวิตที่มันดีเท่านี้เพราะมันเป็นจังหวะนี้มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่แปลกใจว่าทำไมฉันต้องเปิดใจให้คนนี้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันตัวตามตะวันเองมันมีความตั้งคำถามแหละฉันรักแต่ฉันก็ยังไม่กล้าพูดไปเต็มที่ EP นี้มันเป็น EP ที่เล่าไปฉากอดีตว่าเขาเคยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่กล้าแบบนี้มาก่อนเขาก็รู้สึกว่าต้องรอให้เพื่อนส่งสัญญาณมาก่อนแหละเขาถึงจะกล้าบอกอะไรออกไปจังหวะนั้นมันเคยเป็นจังหวะคนหนึ่งที่เคยอยู่ในอดีตที่เขารู้ว่าตัวของปัตตภีจะเอาทำ drive เนาะที่เป็นแบบว่าเดโมในการอัดเป็นดีเจเนี่ยไปให้พี่พอนะมันเป็นจังหวะเดียวกับตอนนี้เลยว่าเฮ้ยตอนนั้นฉันจะเสียเขาไปแล้วและฉันก็ได้คุยกับเขาแล้วเหมือนจำลองเหมือนการคุยทางโทรศัพท์และเขาก็คงจะรู้แหละว่าเป็นฉันและเขาก็รอให้ฉันไปบอกเขาอยู่
เราจะไม่กล้าได้ยังไงอ่ะเราก็ต้องลุยอ่ะสุดท้ายก็เลือกที่จะไปบอกเขาประจวบกับที่พี่ตามตะวันได้ยินในสิ่งที่พี่พอแนะนำด้วยเหมือนกันเนาะในคำถามคล้ายๆกันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องวิ่งไปบอกแล้วว่าปัตตภีฉันรักเธอแต่ปัตตภีไปเห็นชาพี่พอมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นอยู่นะครับผมก็เลยแบบแซดมาแต่น่าจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทำให้ตัวของปัตตภีอ่ะสูญเสียใจนะมันต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่ไปจีบเป็นน้องผู้หญิงเนาะแล้วก็เลยไปอยู่ที่บ้านเกิดเนาะแล้วตัวของตามตะวันก็เลยตามไปด้วยแล้วสุดท้ายก็ไปจุกได้กันที่นู่นเนาะมันน่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตมากกว่านะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่เพราะพี่พอเป็นสาเหตุนะพี่พอก็เป็นส่วนหนึ่งของทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวของปัตตภีเคยชอบมาได้หลายเพศชอบผู้หญิงด้วยชอบผู้ชายด้วยหลากหลายมากนะครับผมก็เลยเป็นคนถ้าจะเป็นคนที่ไบนะเป็นคนที่ชอบได้2 อย่างละกันทั้งชายก็ได้หญิงก็ได้มีความเป็นไบนิดนึงนะเลยเดาโพไม่ค่อยออกเหมือนกันเนาะว่าตกลงแล้วตัวของตามตะวันกับปัตตภีใครโพซ้ายใครโพขวากันแน่เนาะมันดูกลมๆมันดูผัดกันรุกผัดกันรับยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าปัตตภีเป็นโพซ้ายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะลงตัวตรงที่ว่ามันเป็นดูคริสสิงขึ้นมาทันทีแล้วก็เวลาเขา move on บนเตียงเนี่ยมันเหมือนกับว่า movement บนเตียงมันเหมือนกับว่าตัวของคริสจะเป็นรุกตัวของสิงห์จะเป็นรับในบทนี้เนาะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตัวของปัตตภีเนี่ยก็เหมือนจะมีความเป็นโพขวาให้กับตัวพี่พอเหมือนกันพี่พอเป็นโพซ้ายมันก็เลยดูเขาตั้งใจทำแบบนี้แหละให้มันดูเป็นแบบว่าดูไม่ออกดูคลุมเครือเพราะเขาไม่ต้องการให้เห็นชัดเจนด้วยความที่2 คนนี้มีความเป็นมิตรภาพหรือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนาะก็เข้าใจในเจตนาของคนทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้เดามันก็คืออาจจะสลับกันก็ได้เนาะดูเป็นอย่างนั้นแต่ก็มันจะมีแบบนี้ด้วยครับโพสิชันแบบในเวลาสเตตัสปกติแล้วจะเหมือนคนนึงเป็นรุกคนนึงเป็นรับแต่พอด้วยบนเตียงอีกคนนึงจะเป็นรุกอีกคนนึงเป็นรับก็ได้สลับกันเป็นไปได้โอเคทีนี้ที่อยากจะพูดต่อคือเราชอบของการที่เหมือนกับแบบมันไม่ได้มีเรื่องแวดล้อมนอกจากเรื่องของการให้โอกาสในตัวปัตตภีแล้วพี่เก่ากี้เข้ามาช่วยเนาะหนูดีก็ช่วยปั่นทุกคนรักในปัตตภีหมดเลยอ่ะมันทำให้เห็นว่าทำให้เห็นว่าปัตตภีถึงต้องไม่ยอมแพ้ไงเพราะทุกคนทำเต็มที่เพื่อเขาขนาดนี้แล้วอ่ะเขาก็ต้องลุยเต็มที่เหมือนกันและจังหวะโมเมนต์หวานๆใน EP นี้มันทำให้เห็นว่าเฮ้ยในวันที่เขาลุยเต็มที่มันก็จะมีคนที่อยู่ข้างๆเขามีคนมาเปลี่ยนรองเท้าให้เขามีคนจำเลขรองเท้าเขาได้มีคนเตรียมพลาสเตอร์มาติดกันแผลเขามีคนวิ่งขึ้นบันได24 ชั้นมากับเขาไม่มีแต่ความทรงจำที่มันมีตัวตามตะวันอยู่ในนั้นน่ะไม่แปลกใจเลยว่าแบบปัตตภีถึงรู้สึกว่าถ้าไม่รักคนนี้จะรักใครวะขณะเดียวกันตามตะวันก็คงจะรู้สึกแบบเดียวกันว่าในเมื่อฉันกลับมาเพื่ออะไรเขาทบทวนไปถึงเรื่องราวในอดีตที่ถูกเรียกตัวกลับมานั้นกลับมาเพราะอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างกลับมาเพื่อจะรู้ว่าเขายังรักเราอยู่ไหมกลับมาเพื่อจะขอคืนดีกลับมาเพื่อจะจีบเธออีกครั้งหนึ่งกลับมาเพื่อจะแสดงว่าฉันขอรักเธออีกครั้งนึงได้ไหมเธอจะให้โอกาสฉันไหมในเมื่อถ้ามันจะกลับมาขนาดนี้แล้วอ่ะมันจะกลัวอะไรอีกถูกปะมันไม่มีโอกาสครั้งที่2บ่อยๆนะเว้ยเพราะฉะนั้นมันเลยต้องวิ่งออกไปไงไปบอกเขาให้ได้วันนี้ดีกว่ามานั่งกินไวน์แล้วเมาต้องขอบคุณพี่ริต้ามากชอบแบบเซเยสฉันปั่นขึ้นจุดติดแล้วผ่านไฟเก่ามันร้อนตั้งแต่ต้นเรื่องจนตอนนี้มันจุดแบบช่วงชัชวาลนะก็คือเป็นแฟนกันแล้วนะชอบฉากแบบตอนที่เหมือนกับเข้าไปในห้องอาบน้ำอย่างเงี้ยอาบน้ำด้วยกันอย่างเงี้ยถ้าแบบวินทั้งคู่อะไรคือวินทั้งคู่มันจะวินคือเธอคิดว่าแค่เรื่องเซ็กเป็นวินเหรอถ้าเธอไม่ได้ชอบเขาอ่ะมันก็ต้องชอบเขาส่วนหนึ่งบ้างมันถึงจะรู้สึกวินมันไม่ต้องวินทั้งคู่ได้ยังไงเสร็จแล้วพอออกมาจากห้องน้ำก็ชอบสับฉากที่เหมือนกับแบบตัวของวัตถุพีแบบจับหัวใจแบบฉันก็ยังรู้สึกกับเขาอยู่เลยท่านก็ทำเป็นเตะออกมาจากห้องน้ำนั่นแหละแม้เอาน้ำแค่รดหัวยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ฟอกสบู่เลยแต่ก็ต้องวิ่งหนีมาก่อนกลัวจะห้ามใจไม่ไหวรอดู EP หน้าครับความจริงจะปรากฏแล้วว่าทำไมตามตะวันถึงต้องจากไปวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์ก็แชร์กด subscribe จะได้เสียงทางทุก Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แพมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย